โอเคครับได้ค่ะโอเคเอาไว้เลยครั้งแรกไหมคะกับตรุษจีนเดอะมอลล์จริงๆแล้วเป็นครั้งแรกของผมเลยที่มาเดอะมอลล์บางแคด้วยแล้วก็เป็นอีเวนต์เปิดที่ใหญ่ขนาดนี้ก็ดีใจครับผมได้เจอแฟนๆทุกคนก็เห็นว่าคนมารอกันตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่เช้ามืดอะไรเงี้ยรู้สึกแฮปปี้มากๆที่ได้มาเจอทุกคนวันนี้แล้วก็ขอบคุณทางเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคมากๆครับผมปกติช่วงตรุษจีนถ้าเราไม่ได้แบบมีงานมีอีเวนต์เราทำไงส่วนใหญ่แล้วตรุษจีนเนี่ยผมจะกลับไปกับที่บ้านครับผมคือกลับไปหาคุณแม่คุณยายใช่แต่วันนี้ก็คือคุณแม่คุณยายก็เลยมาเองเลยวันนี้มานั่งดูเราร้องเพลงวันนี้ก็แฮปปี้ครับเขินนิดนึงเขินนิดนึงจัดเต็มจัดเต็มจริงแล้วคเป็นยังไงอสตูมวันนี้ก็คือให้ฟิลเหมือนแบบเหมือนเป็นจอมยุทธฟิลคุณทีอะไรเงี้ยเห็นแบบแฟนๆทุกคนเขาอยากเห็นใช่ก็เลยจัดให้สักหน่อยโดครับยปกติตอนดูเข้ากับลุกอะอุ้ยจริงเหมือนตอนแฟนคอนก็เอออ๋อ แฟนดูเธอชอบลุกแบบนี้แหละจริงๆก็แฮปปี้แหละครับผมเพราะว่าตอนแฟนคอนอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจไปอยู่แล้วว่าเราจะโชว์แนวแบบแนวนี้เพราะเราชอบไงใช่แล้วก็พอมาวันนี้ก็เหมือนฟิลแบบให้ความแบบแฟลชแบ็กหน่อยๆใช่ก็สำหรับใครที่คิดถึงโชว์ฮ่องเต้ของผมก็สามารถกลับไปดูได้ครับใช่ครับตอนถ้าพูดถึงตรุษจีน3 สิ่งที่จะนึกถึงช่วงตรุษจีนครับผมนึกถึงเงินก่อนเลยครับอย่างแรกนึกถึงเงินนึกถึงเงินนึกถึงอาหารอร่อยนึกถึงอาหารจีนแล้วกันแล้วก็นึกถึงครอบครัวครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะไรเงี้ยคือครอบครัวผมเป็นครอบครัวคนจีนไงเราจะเหมือนกับรวมตัวกันสมมุติถ้าเรายุ่งกันเนี้ยเราก็จะกลับมาเจอกันปีละครั้งในวันตรุษจีนนี่แหละใช่ครับใช่ครับเป็นเหมือนแบบวันรวมญาติอะไรอย่างเงี้ยก็นึกถึงครอบครัวซะส่วนใหญ่ครับพูดถึงเงินแสดงว่านึกถึงอ่างเปาที่เป็นขอปงเปากติเราต้องรอรับหรือว่าเราต้องเป็นคนไทยรับหรือถ้าสมัยเด็กๆรอรับแต่สมัยนี้คือเป็นคนให้แล้วใช่ครับ ซองหนักไหมคะก็จริงๆเพิ่งผ่านวันเกิดคุณยายมาด้วยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าให้อั่งเปาแล้วก็ให้เป็นของขวัญวันเกิดคุณยายไปด้วยเลยใช่เด็กๆก็คือคุณยายให้นะแต่เราโตมาเราให้เองครับเราปีนอะไรนะว่าปกติปีนซองหนักไหมมาถึงเราเปย์รวมยอดไงคะมาถึงเราเปย์คุณยายหนักไหมใช่ไหมโอ้โหหนักเลยแหละครับใช่บอกเลยว่าคุณยายแฮปปี้มากๆครับเป็นแบบยิ่งกว่าซองอีกครับครับผมระดัใช่บเราอะเนาะครับผมใช่ เพราะว่าช่วงนี้นี่คือความฮอตมาแรงนะโอ้ยไม่เกี่ยวหรอกเราแค่รู้สึกว่าคุณยายให้เรามาตลอดไงเราก็อยากตอบแทนเฉยๆเป็นวันเกิดเขาแล้วอะไรเงี้ยคือแบบก็ให้เพราะว่าเขากลับมาเขาย้ายมาอยู่กรุงเทพเลยถาวรด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่อืมยายก็ตามไปให้กำลังใจใช่ครับม้านี่วันนี้ก็มาวันน่าจะนี้ก็มานั่งอยู่ข้างหลังใช่ครับใช่ยายไปให้กำลังใจตลอดใช่ครับใช่คุณยายอยากมาปกติคุณยายอยู่ต่างจังหวัดไม่ค่อยได้มาอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบพอเขามาอยู่กรุงเทพเขาก็เลยอยากจะมาดูงานหลานทุกงานแหละใช่แล้วก็มาก็มาอะไรอย่างงี้ เขาเห็นได้เห็นแบบเฮ้ยแฟนไม่ได้แบบต้อนรับอะไรอย่างงี้อุ้ยคุณยายแฮปปี้มากเลยครับคุณยายคือแบบเขาผมเคยถามเขานะว่าเขาเป็นรู้สึกยังไงเขาบอกว่าเขามีความสุขแหละเขาได้เห็นแบบเราเติบโตขึ้นอะไรอย่างนี้แต่เมื่อก่อนเป็นคนขี้อายไงพอเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้อายคุณยายเห็นคุณยายก็เลยแบบแอบตกใจนิดนึงที่แบบคนมาเยอะแบบทำยังไงทำไมถึงแบบดูไม่ค่อยตื่นเต้นเลยแต่จริงๆแล้วคือแบบสั่นอยู่นะฮะพอเวลาที่คุณยายเห็นนะอาจจะมีความตอนแต่พอเป็นคนที่อายครับผม ตอนนี้คุณยายเห็นว่าอุ้ยปอดทำหลายอย่างมาก ครับคุณยายคอยเชียร์อัพแล้วก็ให้กำลังใจตลอดนั่นแหละเพราะว่าเราก็จะบอกคุณยายทุกงานนะว่าวันนี้ไปแบบตื่นเต้นอ่ะสมมุติจะมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคุณยายจะมาดูเลยเราก็จะบอกคุณยายก่อนว่าเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะอาม่าทำไงดีอะไรอาม่าก็บอกว่าทำได้อยู่แล้วเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเราก็ต้องทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็เป็นกำลังใจที่ดีครับวันนี้ไม่ถึงแล้วอุ้ยเขินครับมาวันนี้ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยตอนผมอยู่หลังเวทีอ่ะไม่แดงผมไม่แน่ครับเหงื่อเต็มเลยตอนนี้ปกติผมเป็นคนเหงื่อออกยากนะ คุณจะเป็นคนแบบทุกคนจะจับสังเกตได้ ครับผมเป็นคนขี้อายครับเป็นคนขี้เขินก็หูจะแดงค่อนข้างง่ายเวลาโดนแฟนคลับแซวก็เป็นปกติแหละเราก็หูแดงครับเพผมราะระบบเขินของเราไม่มาหรือเปล่าก็วิหมอเมื่อกี้ตอนอยู่บนเวทีผมก็หูแดงนะไปส่องหูแดงเลยอ๋อหรือว่าแบบว่าระบบเขินของเราแบบไม่มาอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอยู่กับสถานการณ์ใช่เอ่ยชื่อแล้วจะเขินไหมอะไรนะเอ่ยชื่อเชื่อครับก็อย่าดีกว่าเขิน รู้นะรู้จริงๆแล้วจริงมันทำให้เราเปลี่ยนจากที่แบบขี้อายกลายเป็นคนกล้าพูดกล้าแซวกล้าหยอดผมว่าขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์และแต่ละงานดีกว่าสมมุตินะถ้าเกิดเป็นงานแบบ
ในฮอลล์อะที่เป็นแบบคอนเสิร์ตของเรามีแค่คนของเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบสบายตัวหน่อย แต่ว่าพอเรามางานแบบอีเวนต์เปิดหรือได้แบบมีโอกาสเจอคนแบบหลากหลายหรือแบบคนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะมีเขินบ้างใช่ครับเป็นปกติแต่ว่าเราก็เห็นคนเขามีความสุขที่แบบเราเป็นคุณทีเราก็โอเคครับแฮปปี้เหมือนกัน เขาบอกว่าบอลห้างแตกไปห้างไหนห้างนั้นแตกคือเป็นเรื่องสุด โอ้ยจริง ๆ แล้วแบบเราฟูลฟิลครับผมเราดีใจจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอกว่าเวลาไปอีเวนต์แต่ละงานเนี่ยแบบคนจะมาหาเยอะแค่ไหนเพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าเราเข้ามาทั้งทีเราแค่อยากแบบมอบความสุขให้พวกเขาอย่างทั่วถึงอะไรเงี้ยอย่างแบบวันนี้มาคนก็เยอะมากๆเหมือนกันก็แฮปปี้มากๆครับมันฟูลฟิลคือแบบจะบอกว่าออกอีเวนต์กี่รอบก็ตื่นเต้นทุกรอบจริงๆใช่ คนเรียกคุณว่าคุณ จริงจริงครับก็คือแบบเวลาแบบไปตลาดแถวบ้านเนี่ยคือบ้านเราอยู่ค่อนข้างไกลใช่ไหมก็มีคนทักนะครับผมว่าแบบว่าเอ้ยคุณทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดีใจครับผมดีใจที่ทุกคนรักคุณทีครับผมอืม แล้วเขินนะเวลาที่แบบว่า เราเป็นคุณทีมันก็จะบอกว่า บอลต้องเดียวมากๆเลยนะ โอ้ยเขินครับเขินทุกรอบเลยแต่ว่ามันแบบความเขินมันมีความรู้สึกที่แบบ รู้ว่าคนที่เห็นหรือแบบเห็นเราเป็นคุณทีอย่างเงี้ยเขาจะมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็ทำได้ใช่ครับใช่ มีสติหน่อยคุณทีทำเป็นมาสเตอร์พีซของบอล จริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในผลงานที่ผมรู้สึกว่าเป็นผลงานที่ภาคภูมิใจแล้วกัน เพราะว่าคือเราก็มีโอกาสได้ทำหลายอย่างหลายแนวนะก็แค่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เหมือนกับคนดูมีความสุขมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงเราก็ยังมีผลงานอีกมากมายเรื่องเก่าๆอะไรเงี้ยจริงๆไม่ว่าจะเป็นปลาบนฟ้าเพื่อนในแค่หนึ่งเดียว VR หรือ Leap Day อะไรเงี้ยผมรู้สึกภูมิใจกับทุกผลงานที่ผมได้ทำนะแต่ว่าแค่คุณทีมันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่แล้วกันเป็นสไตล์แบบใหม่ๆที่เราได้ลองรับบทแล้วเรารู้สึกเราชอบแหละ เป็นตัวตนบอลอยู่เอาจริงๆอย่างเรา จริงๆก็เออ ทุกคนพูดบอกว่าเป็นตัวบอลเป็นตัวบอลอะเราอยากรู้ว่าบอลอ่ะก็เป็นตัวเนี่ยเขาออกมาแล้ว ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขที่ได้เป็นคุณทีดีกว่า คือถามว่ามันมีความคล้ายไหมก็ถ้าเกิดคนดูทั่วไปคิดว่าคล้ายผมก็โอเคนะครับแต่ว่าคือในตอนที่เราถ่ายทำหรือตอนเราเล่นเป็นคุณทีอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมแบบมีความสุขในทุกๆซีนที่ผมเล่นแล้วกัน ความเดียวอ่ะ ใช่ครับ เปอร์เซ็นต์ ความเบียวผมว่าต้องใช้เยอะนะต้องกล้าเบียวอ่ะเพราะว่าคือแบบเวลาเราถ่ายทำใช่ไหมมันจะมีแค่แบบคนนิดเดียวไงเราไม่ได้มาเล่นแบบแล้วมีคนดูเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีแค่ทีมงานทีมกล้องทีมไฟพ่วงกับอะไรเงี้ยโอ้ยผมจัดเต็มเลยครับ เรารู้เลยว่าซีน ที่ เนี้ย คุณออกงานที่คุณเป็นนี่คือการแสดงเหรอ ผมไม่รู้ว่าผมทำไปเป็นธรรมชาติแล้วหรือเปล่าหรือว่า หรือว่ายังไม่ได้เป็นคุณที100%แต่ว่าในตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยเรารู้สึกแค่ว่า ถ้าเกิดคนได้รับสารไปแบบเนี้ยทุกคนน่าจะมีความสุขใช่แล้วก็พอผลลัพธ์ออกมาก็แฮปปี้มากๆเพราะว่าแบบผู้ชมทางบ้านดูมีความสุขแล้วก็เป็นซีรีส์คลายเครียดส่งท้ายปีได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ฮะ สรุปร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดเป็นยังไงก็เป็นได้ครับผมคุณทีตอนนี้คนก็เรียกเราคุณทีอยู่แล้ว แต่ก็แฮปปี้นะ มีสติคอยคุณพร เป็นมีสติแล้วคุณทีดีกว่า พาร์ทงานแสดงก็ปัง ครับผม พาร์ทศิลปินก็เลิศ อุ๊ยใช่ครับ 3 วันที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ อุ๊ยบอกเลยว่า3 วันที่ผ่านมาคือกดดันมากนะ เพราะว่าคือด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของทางไรเซอร์ด้วยที่ได้จัดคอนเสิร์ตเนี่ยเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเหมือนแบบความคาดหวังในการที่เราจะทำสิ่งเนี้ยมันสูงขึ้นไงเพราะว่าโดยปกติผมเป็นคนชอบเต้นชอบเพอร์ฟอร์มอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างเวลาเราขึ้น LOL หรือเราขึ้นคอนเสิร์ตของเราเองเนี่ยมันก็จะเป็นฟีลเหมือนแบบ มันก็เป็นฟิลเอนเตอร์เทนใจจอยให้ทุกคนมีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าครั้งนี้มันคือแบบต้องเอนเตอร์เทนให้ทุกคนมีความสุขและสกิลก็ต้องมีด้วยอะไรแบบนี้คือแบบพลาดไม่ได้อะครับใช่ มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่แล้วมันเหมือนแบบต้องโชว์ทุกอย่าง จริง ด้วยกัน ตอนที่เราขึ้นกับแจสเปอร์ใช่ไหมตอนแรกคือผมก็คุยกับเพื่อนว่าเฮ้ยชิวๆไม่ต้องตื่นเต้น แต่ว่าพอวันที่2อะคือเราลงมาจากข้างบนนะใจสั่นขาสั่นเพราะว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ คือ ใช่ วันแรกมันตื่นเต้นน้อยกว่าวันที่ 2ค่ะ อุ้ยตื่นเต้นพอๆกัน3 วันเลย แต่มันคนละแบบวันแรกมันจะมีความแบบพะวงเรื่องท่าเต้นมากกว่าเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกไงที่เราขึ้นแบบยิ่งใหญ่จริง ๆ แล้วแบบเราค่อนข้างคาดหวังเหมือนกันว่าเราอยากจะให้ภาพของวงอ่ะมันออกมาแล้วก็ดูพร้อมกันที่สุดเพราะด้วยความที่เราคิวค่อนข้างยากไงเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ซ้อมรวมกันเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนก็ต่างคนต่างทำการบ้านแล้วก็วันที่เรารันทูหรือว่าวันที่เราซ้อมวันสุดท้ายเราก็จะมาแบบเก็บลายแล้วก็ทวนท่ากันค่อนข้างเยอะ เมื่อไหร่คนค่อนข้างเป็นคนเออไง ใช่ครับ ก่อนได้โชว์คนจะเปิดจะ
ยังไงเนี่ยเขา ที พี่ มงานว่ายาก เออ ซ้อมก็ไม่เบา ผมก็ห่วงเหมือนกันครับผมใช่แต่ว่าจริง ๆ แล้วต้องขอบคุณแบบเพื่อนๆพี่ๆศิลปินทุกคนนะรวมถึงแบบไม่ว่าจะเป็นอย่างถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรศิลปินที่เป็นกลุ่มก็จะมีไลแคนโคเวอร์เฟลิสคือผมรู้สึกว่าทุกวงเก่งกันมากเลย โดยเฉพาะน้องๆไลแคนคือถึงแม้ว่าน้องๆเขาจะอายุน้อยแต่ว่าเขามากประสบการณ์จริงๆนะคือแบบเวลาเราเห็นน้องเขาโชว์น้องเขาแสดงอย่างเงี้ยคือรู้สึกเลยว่าอุ้ยน้องเขาเก่งจริงก็ไปถามนะครับผมถามน้องนัทว่าแบบเนี่ยเก่งแบบเต้นไม่เหนื่อยหรอเพราะว่าเห็นน้องเขาหวดเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องซึมซับประสบการณ์ใช่ไม่ว่าจะเป็น cover กับเฟลิสผมรู้สึกว่าทุกคนก็ให้คำแนะนำกันได้ดีมากๆครับผมใช่ ก็คือแบบเป็น3 วันที่ แฮปปี้มากครับผมฟูลฟิลมากๆจริงๆเพราะว่าคือแบบเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่จัดสเกลใหญ่ของค่ายจริง ๆ แล้วจัด3 วันอะไรเงี้ยใช้ที่ Impact นะเพราะว่ามันแบบคือกดดันนะเพราะว่าผมว่าศิลปินทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัวผมเองหรือว่าพี่ๆทุกคนเขาแบบเขาค่อนข้างคาดหวังแล้วว่าอยากจะทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันน่ารักอ่ะนี่ ครับ หลาย ข้าว น้องข้าวใช่ครับผมน้องข้าวมา น้องข้าวมา ได้ไปเกาหลีเขาดู ใช่ครับจริง ๆ แล้วคือตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่าเราร้องเพลง Fantastic Baby ตอนจบใช่ไหมก็ซ้อมกันนานอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นแบบมันใหญ่ไงพอมันใหญ่เราอยากให้มันดูพร้อมกัน แล้วก็เห็นว่าน้องข้าวมาดูด้วยก็ต้องขอบคุณมากจริงๆก็มีโอกาสได้เจอครับผมใช่เหมือนรูปที่เพิ่งปล่อยไปก็น่ารักมากๆครับ คือน้องข้าวทุกคนคือแบบน่ารักจริงๆโชทาโร่นี่คือแบบออร่ามากๆทุกคนออร่ามากๆใช่ครับผมคือบอกเลยว่าทุกคนไนซ์แล้วก็ใจดีมากๆจริงๆครับผมชื่นชมโชว์นี้อุ้ยก็ดีใจครับผมคือแบบเป็นเพลงที่ผมซ้อมน้อยสุดเลยนะ Fantastic Baby แบบคือกดดันมากนะครับไม่ได้อยู่ในสายเลือดครับคือผมแบบปรึกษาแบบคนอื่นๆนี่แหละว่าแบบว่าเฮ้ยแบบอยากทำให้ดี เพราะว่าแบบมีคนมาดูเยอะแล้วมันเป็นครั้งแรกของไลเซอร์ด้วยไงเราก็เลยแบบคาดหวังว่าเฮ้ยเราต้องทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูกลมกลืนกับน้องมากเลยนะดูว่าเป็นที่ต่อ สวยมากเลยค่ะ ทานมีการตัดสินในหัวแบบรู้สึกว่าสนุกจังเลยที่มันเป็น กับน้องๆใช่ไหมกับเต้นกับน้องๆดูสมัยจริงๆก็แฮปปี้นะเพราะว่าคือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเป็นสายแบบต่อต้านโคแม่ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้คือเรารู้สึกว่าเรา25แล้วอ่ะคือผมเข้ามาที่นี่แต่19ตอนที่ผม25ผมรู้สึกว่าอุ้ยเราก็เริ่มจะอายุแก่ขึ้นแล้วนะอย่างเงี้ยเราก็แบบถ้าเรายังดูเด็กในสายตาคนอื่นอยู่เราก็แฮปปี้ ก็เปิดรับครูแม่ ใช่ครับก็ตอนนี้คือเปิดรับสมัครทุกคนแหละครับอยากเป็นอะไรก็เป็นขอให้แค่อยู่นี่มีความสุขก็พอจริงๆใช่ครับ ฝากงานตุ๊จีนกันมา ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมงานตรุษจีนนะครับผม The Mall Live Store นะครับก็มีของมากมายแล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้ทุกคนได้แบบมาเล่นหรือมาซื้อกันนะครับผมเต็มไปหมดเลยก็วันนี้จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ใช่ครับ22 กุมภาพันธ์ปี 69 นะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะแฮปปี้กับเทศกาลนี้อยู่แล้ว ก็อยากจะให้ทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่ The Mall เยอะนะครับ Thank you ขอบคุณครับซินเจียยู่อีซีนี่หัวใช้นะครับทุกคน ไม่มีอันเขา ต่อตัวเก่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ